มองไม่เห็นทางเลยครับขาวโพลนนะครับ10 ล้อต้องขึ้นนะครับต้องขึ้นมาสวัสดีครับสวัสดีครับเอาท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนนี่เร่งเรามาแล้วนะครับผมผมพาไปดูทีมวิเศษพืชผลนะฮะกับการทำงานท้าทายฝนมากในช็อตนี้ครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบายพิมพ์ทบดินนะครับไปดูช็อตก่อนจะสุดท้ายแล้วครับถ้าฝนมาวันนี้ยังไงก็จบครับจบเกมนะครับแต่งานเรายังไม่จบครับเจาะชั้น2ลงไปจวนได้แล้วครับเหลืออีกชั้นหนึ่งนะผู้ชม12 เมตรนะ1 ไร่จากทิพย์หัวลายยังอยู่นะครับแล้วก็รถบ่าวโก้นะครับเสียกลางครับขับรถไถอยู่มันล้อมเราไปหมดแล้วครับตอนนี้เราน่าจะไม่รอดท่านผู้ชมคาดว่าต่อจากนี้ไปอีกไม่กี่อึดใจฮะเมื่อวานก็ตกกันมาในระยะเวลาประมาณนี้แหละครับตกแล้วครับผมพูดยังไม่ขาดคำผู้ชมมาแล้วครับตกแล้วปอกแป๊กมาแล้วครับเดี๋ยวต้องหาร่มโปรเทคตัวเองก่อนมืดตื้อเลยฮะมาจักข้างบนน่ากลัวผู้ชมฝนฟ้าใหม่ฮะลมมันแรงนะครับเอาครับน่าจะอีกไม่กี่อึดใจน่าจะเลิกงานกันแล้วผู้ชมเราอยู่กันจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับกับวิเชียรพืชผลนะหลายคลิปเหลือเกินสังเกตให้ดีครับผ่านหน้าจอจะเห็นเม็ดฝนนะฮะมืดตื้อเลยขอปรับโฟกัสกล้องหน่อยนึงความลึกตอนนี้นะครับน่าจะอยู่ราวประมาณสัก6 เมตรได้แล้วนะฮะ6 เมตรผ่านไปจมโก้จมถอยแม่มาติดตอนสุดท้ายครับผู้ชมเดินทางใหม่ครับรอยเดินเมื่อกี้ไม่ปลอดภัยเอาให้รอดนะโก้โอ้ปลอดภัยนะรอดแล้วข้างล่างรอดครับแต่ข้างบนครับไม่รอดฮะมาแล้วครับนั่นแหละครับขาวๆฝนนะไปแล้วเหรอยังไม่ไปอ๋อนึกว่าไปแล้วไม่ไปง่ายๆแม่เอาแก่ไม่สั่งให้เลิกก็ไม่หยุดนะครับพอแล้วครับสัญญาณต้องบอกเอาครับตกแล้วฮะท่านผู้ชมปอกแป๊กแล้วมาครับพอแล้วครับวันนี้เราผมก็มีร่มเล็กๆนะฮะคอยโปรเทคอยู่
ครับวิ่งแล้วครับพี่การ เจอฝนนะไป ครับแล้วพี่ ครับแล้วก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่พี่ ฝากอะไรให้ FC หน่อย ไม่รู้ฝากอะไรเลย ป้าผู้ชม ผมพาไปดูการดั้มติดกับฝนเลยครับเที่ยวสุดท้ายฮะมันลื่นครับ งานนี้เจอฝนไม่ได้ฮะวิเชียรพืชผลครับ เจอฝนต้องถอยเหมือนกันแหละครับ เพราะว่ารถมันลื่นฮะมันคอนโทรลลำบากฮะออกไปแล้วครับ เจอฝนต้องออกครับฝืนไม่ได้เราก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันต้องรีบนะครับต้องรีบออกนะไม่งั้นนี่ติดครับเมื่อวานนี่เจอเป็นบทเรียนแล้วฮะเมื่อวานออกไม่ทันติดเลยไปส่งเขาฮะผมก็กลับขึ้นรถแล้วครับผู้ชมแรงครับแรงการขนแรงอันนี้รถเท่าแก่เราคนเราจอดอยู่ข้างล่างนาทีนี้ครับรถใครรถมันไปเราไปช่วยไปนะโอ้ลมแรงคุณผู้ชมสังเกตยอดไม้ฮะมองไม่เห็นทางเลยครับขาวโพลนเลยครับโอ้พายุระดับโอ้รุนแรงมากครับตอนนี้น่ากลัวฮะน่ากลัวโอ้โหสังเกตรถเท่าแก่เขาฮะคันนั้นขับ4นะครับถ้าไม่ใช่ขับ4นี่คือไม่กล้าลุยนะผู้ชมรถเสียกลางครับเข้ารมแล้วไม่กล้าอยู่ใกล้ต้นไม้ฮะผมก็ต้องถอยจากต้นไม้ก่อนหน่อยนึงไปแล้วผู้ชมมันอยู่ที่โล่งแจ้งครับนี่คือฝนแรกของการถ่ายคลิปเลยนะฮะที่จริงถ่ายคลิปก็ถ่ายกันมานานแหละแต่บังเอิญว่าไปเจอฝนก็คือคลิปนี้ครับสำหรับปีนี้นะฮะชุ่มฉ่ำนะสุดยอดเลย10 ล้อต้องขึ้นนะครับต้องขึ้นมาสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมไม่ขึ้นรถอ่ะทำไมไม่ขึ้นรถไปนั่งเล่นไก่โจ้
อ๋อพี่ไปละครับผมโอ้ต้องเดินทางกลับบ้านท่านผู้ชมระยะทางก็ประมาณ140กิโลเมตรครับจากจุดนี้ถึงบ้านผมนะฮะเอาลากันเลยครับกับภาพสุดบรรยากาศเขาเรียกว่าสุดครูฮะเรนคอมมิ่งมองไม่เห็นอะไรแล้วครับขาวหมดเลยพายุครับพายุเจอการสลิปครับปัดมากเลยโอ้รถพี่ปูนนะพี่ปูนวิ่งสายยาวครับวันนี้เพิ่งเข้ามาถึงเอาขับกันนะพี่ปูนนี่ครับมีเชียนพืชผลเจอฝนครับไปให้เป็นเหมือนกัน โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยครับระยะ100 เมตรนี่ถ้าไม่เปิดไฟนี่มืดขาวโพลนเลยนะท่านผู้ชมแป๊บเดียวฮะน้ำท่วมแล้วบ้านผมพาไปกินอื่นกันเมนูเย็นนี้มีแน่นอนแหละครับบนเขาครับเดี๋ยวพาไปดูอึ่งอ่างไม่แน่ฮะเย็นนี้อาจจะได้ต้มอึ่ง